สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาแนะนำเทคนิคการทำภาพถ่ายให้กลายเป็นภาพเคลื่อนไหวโดยใช้โปรแกรม After Effects อย่างที่ทุกคนเห็นตอนที่อินโทรขึ้นของวิดีโอนั่นคือทำมาจากภาพถ่ายนะครับทำให้มันเคลื่อนไหวทำให้มันดูมีมิติทำให้มันดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นเทคนิคที่เขาเรียกกันว่า Parallax อะไรสักอย่างเนี่ยแหละก็ใช้ปลั๊กอินที่มากับตัว After Effects เองไม่ได้ลงปลั๊กอินอื่นเสริมนะครับปลั๊กอินมีชื่อว่า Displacement Map ก็ไม่ยากอะไรก็ลองไปดูว่าคอนเซปต์มันคืออะไรความลึกความตื้นของสีมันทำให้ภาพมันจะดูมีมิติทำยังไงเดี๋ยวไปดูกันครับเปิดโปรแกรม After Effects แล้วลากรูปที่เราจะใช้ออกมานะครับเอาไว้ด้านซ้ายลากลงมาสร้าง Composition รูปนี้ต้องขยายนิดหน่อยนะครับให้มากกว่าเฟรมของงานที่จะต้องใช้ Ctrl D Copy นะครับแล้วก็ Pre-compose มันเปลี่ยนชื่อแล้วก็เลือกอันที่2 Move on Attribute into the new composition นะครับเข้าไปใน Pre-compose นะครับแล้วก็เลือก Effect เข้าไปพิมพ์ตรงด้านขวามือของช่อง Effect เลือก Tint นะครับ Tint ลากลงมาวางที่ตัวของรูปนะครับเสร็จแล้วเราก็ทำให้เป็นภาพขาวดำแล้วเสร็จแล้วเราก็ไปทำEffect Level มาลดสีขาวลงนิดนึงนะครับปรับสีนิดนึงนะครับปรับสีให้มันดูสมูทให้มันเข้ากันตอนที่เราจะต้องเอาไปทำอีกทีหนึ่งเลือก Effect Blur นะครับ Gaussian Blur ลากมาไว้ที่รูปเซตสัก100นะครับรูปมันจะเป็นไล่โทนสีออกมาเบลอออกมาทีนี้ก็กลับไปที่ Composition หลักนะครับปิดไอตัวที่เราทำตัวเบลอไว้ซะแล้วก็ไปที่ Effect นะครับเลือก Effect Displacement Map นะครับลากมาวางที่รูป Main Composition ของเรานะครับเปลี่ยน Displacement Map Layer ให้เป็นรูปที่เราแก้ไขมาเปลี่ยน Horizon Displacement Map ให้เป็น Luminance นะครับทั้ง2ค่านะครับปรับค่าเป็น0ให้มันอยู่ตรงกลางก่อนทีนี้เราลองมาหมุนดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงเห็นไหมครับภาพเคลื่อนไหวเป็น3มิติเรียบร้อยง่ายไหมครับแต่ว่าเราปรับแค่เลเวลของสีมิติของภาพอาจจะยังไม่ค่อยดีนักลองสังเกตตรงบริเวณที่เป็นภูเขาอาจจะมีบ้างนะครับเดี๋ยวเราจะมีวิธีที่จะทำให้มันสีมันละเอียดขึ้นมีมิติมากขึ้นเห็นไหมครับหลักการคือการปรับไล่โทนสีให้ภาพมันเกิดเป็นมิติขึ้นมาถ้าทำแบบง่ายๆมันก็มีแค่ไม่กี่ขั้นตอนแต่ว่าถ้าเราอยากจะทำให้มันมีมิติมากยิ่งขึ้นการไล่โทนสีก็จะต้องมีชั้นของสีมากยิ่งขึ้นมันมีวิธีการทำครับเดี๋ยวเราไปดูกันเดิมนะครับเราก็ลากรูปเดิมสร้าง composition ใหม่ขึ้นมานะครับสร้าง composition ใหม่ขึ้นมาทีนี้ก็ copy มันเหมือนเดิมนะครับขยาย ให้กว้างกว่าเพราะว่าเวลาเราจะต้องหมุนภาพนะครับมันไม่งั้นมันจะตกขอบนะครับทำ pre-compose ให้มันเลือกอันที่2นะครับเข้าไปใน pre-compose นะครับทีนี้สร้าง new layer เป็น sharp layer ขึ้นมานะครับแล้วก็ลองสังเกตด้านหน้านะครับตรงนี้เราจะทำให้มันแบบมีมิติลึกเข้าไปนะครับโดยการไล่โทนสีทำให้มันมีดีเทลมากยิ่งขึ้นนะครับลองดูแล้วไล่โทนสีเริ่มทำแนวเลเยอร์แรกให้มันก่อนเลือกเป็นสีดำนะครับได้เลเยอร์แรกมาละ
ทีนี้เราก็ทำเลเยอร์ที่ 2ไล่ไปตามเส้นขอบของรูปที่เราต้องการให้มันเป็นเลเยอร์มุมลึกเข้าไปอะไรเงี้ยครับสีก็จะไล่โทนให้มันอ่อนเข้าไปตามลำดับนะครับคือมันทำได้2แบบก็คือจะไล่จากมืดเข้าหาสว่างหรือสว่างออกหรือสว่างไปหามืดก็ได้นะครับเลเยอร์ที่ 3นะครับลากเส้นไปลากไปตามขอบที่เราต้องการให้มันแบบมีมิติลึกเข้าไปเป็นมุมลึกเข้าไปเรื่อยๆก็ลดสีลงไปนะครับอย่าลืมว่าเลเยอร์เราจะต้องแบบให้มันซ้อนกันตามที่เราต้องการนะครับจะมีมุมลึกของภูเขาเข้าไปทีนี้สร้างเลเยอร์อีกอันหนึ่งขึ้นมาเป็น solid นะครับทีนี้เราจะต้องให้มันแบบไล่โทนสีโดยใช้เอฟเฟกต์ Gradient Lamp นะครับหรือวางบน Object ที่เราต้องการสีดำมันจะมืดไปนิดนึงเราปรับให้มันสีสว่างขึ้นอีกนิดนึงนะครับไล่ไปได้ละทีนี้สร้างอีกอันนึงนะครับเป็น adjustment layer นะครับลากขึ้นมาไว้ด้านบนนะครับไปที่ effect เลือก beam convert blur แล้วหาคำว่า Gaussian blur นะครับ Gaussian blur ดึงมาไว้ที่adjustment layer นะครับนี้ปรับค่าความฟุ้งความสมูทของมันไปที่100มันตกขอบเดี๋ยวปรับไอตัว solid นิดนึงกลับไปที่ main composition นะครับนี้ปิดไอตัวที่เราทำออกมาเราไปเลือกรูป main composition นะครับเข้าเหมือนเดิมไปเข้า effect เลือก displacement map นะครับลากมาวางเปลี่ยนเป็น layer ที่เราทำมาใหม่นะครับปึ๊บตัว horizon vertical displacement map ปรับเป็น luminance นะครับลองมาดูภาพเห็นไหมครับการหมุนมันจะมีมิติมากยิ่งขึ้นมันจะดูแบบกลมกลืนมากยิ่งขึ้นตัวภูเขาตัวอะไรเองมันจะดูมีมิติมากขึ้นถ้าเกิดเราทำให้มันมีดีเทลมากขึ้นในการไล่โทนสีเดี๋ยวผมลองขยับเพิ่มมากขึ้นนิดนึงเห็นไหมครับดูด้านซ้ายนะครับมันจะมีมุมลึกเข้าไปเห็นไหมครับที่ผมบอกว่ามันจะตกขอบมันจะมีมุมลึกตามสีที่เราทำไปเป็นภาพ3มิติที่มีมุมลึกเข้าไปนะครับภาพมันจะเป็นขยับเข้าไปทั้งซ้ายและขวานะครับยากไหมครับก็ไม่น่าจะยากนะครับตรงนี้ทีนี้เราจะทำให้มันเป็นภาพเคลื่อนไหวเป็นวิดีโอภาพเคลื่อนไหวเราก็สามารถมาเล่นที่ตัวเอฟเฟกต์ตัว displacement map ที่ได้เลยนะครับเราก็ตั้งค่าตรงนี้จากการใช้ keyframe นะครับ keyframe เลือกที่ keyframe แรกนะครับเลือกที่ keyframe แรกกดที่รูปนาฬิกานะครับผมไม่ได้ตั้งตัว composition ตอนแรกเวลาของวิดีโอนะครับตั้งให้กับ5 วินาทีพอละโอเคทีนี้เราเลื่อนไปที่เฟรมสุดท้ายนะครับเลื่อนไปที่เฟรมสุดท้ายปึ๊บเราลองไปหมุนภาพดูนะครับว่าเราต้องการมุมไหนให้มันขยับมุมไหนนะครับภาพมันจะเคลื่อนไหวตามที่เราต้องการกดเพลย์ลองดูเป็นไงบ้างครับก็หวังว่าทุกคนน่าจะมีไอเดียในการท
ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้ภาพมีมิติมากยิ่งขึ้นก็ทำให้สีมันจำนวนชั้นของสีมันมีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ไล่โทนเข้าไปไอ้กาสเซียนเบอร์มันจะต้องทำให้มันฟุ้งนิดนึงนะครับเพื่อที่จะให้ภาพมันไม่เวลามันหมุนมันจะไม่มีรอยต่อนะครับก็สามารถเอาไปดัดแปลงลองใช้กับภาพอื่นๆได้แต่เดี๋ยวผมจะมีเทคนิคอื่นๆที่ลองทำให้ดูอย่างเอาไปทำใน Photoshop อะไรเงี้ยแล้วดึงภาพกลับมาเอามาใช้ใน After Effects อีกทีหนึ่งเดี๋ยวลองไปดูกันเหมือนเดิมนะครับก็ดึงรูปที่เราต้องการจะทำขึ้นมานะครับนี้รูปเราเข้าไปที่โปรแกรม Photoshop นะครับเห็นไหมครับรูปตอนนี้เราจะเลือกรูปของตัวเสือนะครับโดยใช้ selection tool นะครับเลือก select subject นะครับเลือก select subject ปุ๊บรอสักแป๊บหนึ่งนี่โปรแกรมมันจะเลือกตัวเสือออกมานะครับพอได้ตัวเสือแล้วนะครับเราก็เข้าไปสร้างเลเยอร์ขึ้นมาอีก1เลเยอร์นะครับที่ด้านขวามือนะครับกดเพิ่ม1เลเยอร์เสร็จปุ๊บตอนนี้เราเลือกล็อกตัวเสือไว้แล้วทีนี้ก็เลือกสีที่เราจะต้องฟิลลงไปในตัวเลเยอร์นี้นะครับก็เข้าไปที่ edit กดฟิลลองดูนะครับที่ foreground color ที่เราเลือกไว้ปุ๊บมันจะได้สีออกมาให้มันฟิลเข้าไปตรงนี้ลด opacity มันนิดนึงนะครับเพื่อจะให้เห็นตัวเสือข้างหลังเสร็จนะครับอย่างที่บอกว่ามันจะต้องมีการไล่โทนสีนิดนึงเสร็จเลือกสีที่เราจะทำให้มันมีมิติมากยิ่งขึ้นนะครับสีเข้มมากขึ้นเลือกตัว brush นะครับไล่โทนครับถ้า brush มันเล็กเกินไปขยายดูนะครับขยาย brush ซ้าย brush แล้วก็ลองดูใหม่มันก็จะเนียนมากยิ่งขึ้นตรงไหนที่มันเป็นมุมลึกมากขึ้นหรือว่าตรงไหนที่ให้มันหมุนน้อยกว่าด้านหน้าหรืออะไรเงี้ยเราก็จะต้องสีให้มันโทนไล่โทนเข้าไปตรงด้านหน้าเสือเราจะต้องให้มัน move นะครับให้มันหมุนเราก็ให้มันอาจจะต้องให้มันสว่างนิดนึงเลือกให้มันสว่างนิดนึงโอเคปรับ opacity ให้มันเป็น 100% กลับมานะครับมันไล่โทนออกมาอย่างนี้ลักษณะนี้แต่งไปนิดนึงหรือแค่สีนิดนึงโอเคเกลี่ยให้มันกลมกลืนนิดนึงเพิ่มอีกเลเยอร์หนึ่งเราจะต้องทำให้แบ็กกราวด์มันเป็นสีดำนะครับเพื่อให้พื้นกับตัวอ็อบเจกต์หรือตัวที่เราจะต้องการให้มันหมุนมันแยกออกจากกันนะครับก็เลือกสีดำฟิลเข้าไปนะครับเหมือนเดิมที่เราทำกับในโปรแกรม After Effects นะครับก็คือเราก็จะต้องทำให้มันเบลอนะครับตัวนี้ผมเลือกconvert to smart object นะครับเสร็จแล้วผมไปเลือกฟิลเตอร์เลือกเบลอเลือก Gaussian Blur นะครับเซตไว้สักประมาณสัก100เหมือนเดิมลองดูนะครับเซฟกลับไปเป็นอีกรูปหนึ่งนะครับเซฟกลับไปเป็นอีกรูปหนึ่งอาจจะเปลี่ยนชื่อนิดหน่อยไม่ให้มันซ้ำกับตัวเดิมนะครับเซฟเป็น JPG นะครับกลับไปที่โปรแกรม After Effects ทีนี้เราก็เอารูปที่เราทำมาใหม่เนี่ยลากลงไปเลยไปวางเลยครับเหมือนกับที่เราทำเลเยอร์ในตัว After Effects เองนะครับคล้ายๆกันนะครับทีนี้ตัวที่เราอย่าลืมว่าครับรูปเราจะต้องให้มันขยายมากกว่าเฟรมนิดนึงนะครับเพราะเราจะต้องหมุนภาพเสร็จก็ปิดรูปที่เราจะต้องทำให้มันเป็น displacement map นะครับออกแล้วก็เลือก effect displacement map แล้วก็ลากมาวางตรง main composition รูปที่เป็น main composition นะครับเสร็จเปลี่ยน layer เป็นตัว displacement map นะครับแล้วก็เลือก horizon vertical เป็น luminance ทั้งคู่นะครับเสร็จเราลองขยับดูนะครับเห็นไหมครับเสือมันเริ่มขยับตัวได้แล้ว
ขยับเช็คซ้ายขวาดูนะครับว่ามันพอกับที่เราต้องการไหมนะครับคือถ้ามันไม่พอเราอาจจะต้องไปปรับสีที่ตัวที่เราทำให้มันฟุ้งทำให้มันเป็นไล่โทนสีเทาสีดำสีอะไรนั่นนะครับให้มันกลมกลืนหรือให้มันมีมิติมากยิ่งขึ้นอีกนิดนึงแค่นั้นเองการทำภาพเคลื่อนไหวก็เหมือนเดิมครับเลือกที่คีย์เฟรมเหมือนเดิมนะครับเลือกที่คีย์เฟรมแรกแล้วไปเลือกคีย์เฟรมสุดท้ายว่าเราต้องการให้มันเคลื่อนไหวไปแค่ไหนหมุนไปที่มุมไหนนะครับแล้วเราก็สามารถจะได้ภาพวิดีโอเคลื่อนไหวของตรงนั้นมานะครับลองเพลย์ดูสิครับลองพรีวิวดูนิดนึงเราสามารถทำให้เคลื่อนไหวเบื้องต้นเราก็สามารถใส่เอฟเฟกต์อื่นได้นะครับอย่างมีฝนมีลมมีหิมะหรือมีอะไรเพราะเสือมันอยู่บนหิมะอาจจะใช้เอฟเฟกต์ตรงนั้นได้นะครับเป็นไงบ้างครับก็น่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยแนวคิดหรือคอนเซ็ปต์ที่ใช้การไล่โทนสีเพื่อให้เกิดมิตินะครับการสอนอาจจะเร็วไปนิดนึงเพราะว่าไม่อยากให้วิดีโอมันยาวเกินไปนี่ก็ยาวมากละก็สำหรับคนที่สนใจการใช้โปรแกรม After Effects เดี๋ยวคราวหน้าผมจะมาสอนทำคลิปสอน After Effects เบื้องต้นแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าเกิดยังไงจะได้ไม่พลาดในคลิปวิดีโอต่อๆไปแล้วพบกันครับ